าราชการ1 คนคือผมห้องเรียนสาขาตะเพินขี้เป็นห้องเรียนขึ้นมาตั้งย่อยจากโรงเรียนแม่คือโรงเรียนบ้านกล้วยมีเด็กนักเรียนในการดูแลอยู่ทั้งหมด34 คนเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาล2จนถึงป .4 ส่วนป .5 ป .6 ก็จะลงไปเรียนที่โรงเรียนแม่คือโรงเรียนบ้านกล้วยทำไมจึงต้องมีห้องเรียนสาขาตะเพินขี้สาเหตุเพราะว่า1อยู่บนเขาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูเตยการคมนาคมในการเดินทางเนี่ยยากลำบากที่เราจะลงไปเรียนที่โรงเรียนบ้านกล้วยต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงความยากลำบากของเราก็คือการสื่อสารเป็นความยากลำบากมากเมื่อก่อนนี้เรามีวอลใช้ติดต่อกับทางโรงเรียนแม่แต่ด้วยความที่ว่ามันเก่าแล้วมันก็เสียไปเมื่อเทอมที่แล้วเด็กเล่นสนามเด็กเล่นแล้วผลปรากฏว่าร่วงของเล่นแล้วก็หัวแตกเราไม่สามารถที่จะบอกข้างล่างได้เลยว่าเด็กเป็นอะไรเกิดอุบัติเหตุอะไรผมต้องขับรถลงไปข้างล่างโดยการให้เพื่อนเขาเนี่ยเอามือแล้วอุดที่แผลของเขาแล้วก็ขับลงไป13 กิโลใช้เวลาชั่วโมงกว่าจะไปถึงอนามัยทีมเรียนถามหน่อยนึงว่าถ้าเด็กเจ็บเด็กป่วยเนี่ยจะติดต่อยังไงต้องเขียนจดหมายส่งชาวบ้านถ้ามีชาวบ้านลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยครับตัวอย่างหนึ่งได้ไหมได้เด็กปวดท้องเป็นไส้ติ่งเขียนจดหมายลงไปบอกให้คนข้างล่างขึ้นมารับเหรอครับถูกต้องไหมคะใช่ครับการสื่อสารไม่ได้เนี่ยต้องใช้จดหมายเนี่ยทีมทำใจไม่ได้อาจารย์จะเอาอะไรทีมจะช่วยอะไรได้บ้างณเวลานี้เราอยากได้วอลหรือว่าวิทยุสื่อสารเพื่อที่จะไว้สื่อสารกับโรงเรียนแม่หรือว่าเวลามีเกิดอุบัติเหตุอะไรจะได้วอลไปทางอนามัยส่วนใหญ่เราก็จะเรียนบนกระดานเราจะเปิดโลกทัศน์เด็กเนี่ยเราไม่มีคอมพิวเตอร์เรามีก็ไม่สามารถที่จะเปิด Wi-Fi เปิดอะไรได้ด้วยสภาพที่เป็นเครื่องเก่าที่นี่ตอนที่หนูเรียนก็ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับอยู่ที่นี่ก็ได้แค่วาดรูปค่ะถามว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างใช้มือวาดรูปเอาใช่ค่ะแล้วพอลงไปเรียนต่อข้างล่างตามไม่ทันเพื่อนข้างล่างค่ะเพราะเรายังไม่เคยเรียนเลยสักครั้งค่ะไม่เคยจับคอมเลยสักครั้งไม่เคยจับคอมครั้งแรกอายุเท่าไหร่ลูกประมาณ12ค่ะ12ได้จับคอมพิวเตอร์ครั้งแรกความรู้สึกจับคอมครั้งแรกเป็นไงลูกรู้สึกโอ๊ยในคอมมันมีอะไรเยอะตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่อายุ19ก็ผ่านไป7 ปีแล้วใช่โรงเรียนก็ยังเป็นเหมือนเดิมใช่ค่ะยังไม่มีคอมตัวสำรองไฟของโซลาร์เซลล์นะมันจะสำรองไปได้หน่อยเดียวพอแดดมันหมดคอมพิวเตอร์มันก็จะดับและอย่างวันนี้ฝนตกอากาศมันปิดแล้วระบบโซลาร์เซลล์เราก็จะเก็บไฟไม่อยู่ถ้าเรามีตัวสำรองไฟคือเราสามารถที่จะเปิดให้เด็กเรียนจนจบได้นั่นหมายความว่าซื้อคอมมาถ้าไม่มีเครื่องไม่มีตัวสำรองไฟไม่มีสำรองไฟก็พังครับพังเดี๋ยวพิมพ์จัดคอม10 เครื่องข้างล่างเขามีอะไรกันบ้างข้างบนจะได้รู้เปิดคอมเรียนได้แล้วก็ไอ้เครื่องสำรองไฟต้องใช้เท่าไหร่คะถ้าได้เท่ากับเครื่องก็จะดีเอาไปเลยค่ะเอาไปเท่ากันเครื่องสำรองไฟอีก10 เครื่องวิทยุสื่อสารใช่ไหมคะเดี๋ยวจัดให้ด้วยค่ะจะได้ติดต่อคนข้างล่างได้โต๊ะเก้าอี้จัดให้แน่นอนค่ะไม่มีให้นั่งพื้นแน่นอนค่ะอาจารย์ไปเลยค่ะอันนี้เราบอกได้เลยว่าเรามีความรู้ไม่เท่ากับข้างล่างเขามีเครื่องสื่อสารหรือเทคโนโลยีมากมายแต่ว่าข้างบนเรามีไม่พร้อมเหมือนกับข้างล่างถ้ามีคนเอามาให้เราก็รับสิ่งเหล่านี้เพื่อที่เราจะทำให้เด็กเขามีความรู้มีความสามารถให้เท่าเทียมกับข้างล่างให้มากที่สุดตะเพินขี้เรียกอนามัยบ้านกล้วยว2ตะเพินขี้เรียกอนามัยบ้านกล้วยว2สถานีอนามัยบ้านกล้วยว2สัญญาณที่ส่งไปเป็นอย่างไรบ้างสถานีอนามัยบ้านกล้วยฟูลสเกลว2ว8
เครื่องเป็นของหนูทุกคน ใช้มันให้คุ้มเลยนะลูกนะ เต็มที่เลยครับ อันนี้เราจะทำให้มันเบาสุดทำยังไงครับ เราก็เอาเมาส์เอาลูกศรดูชี้เอาลูกศรไปชี้ตรงที่ดำๆแล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลงมาลากลงมาลากนี้ค้างไว้นะกดครับ